ครับกั้งสดจากอวนกุ้งใส่น้ำปลาอย่างเดียวกั้งไข่ด้วย มีไข่ ไข่ตัวเดียว อืม กั้งน้อยกั้งจากอวนกุ้งสดลองน้ำปลาแช่น้ำปลา สดๆพี่จังจิ้ม สด จิ้มน้ำพริกเกลือ